สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กซิฟฟ่อนค่ะคัพเค้กซิฟฟ่อนนุ่มฟูหอมอร่อยไม่ใส่สารเสริมพร้อมตกแต่งลวดลายให้สวยงามเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาทำการแยกไข่กันก่อนใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองเหมือนเดิมแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยขั้นตอนนี้จะต้องระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวหากว่ามีไข่แดงติดไปในไข่ขาวจะทำให้ตีไข่ขาวขึ้นได้ยากค่ะแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดและน้ำมันพืชและกลิ่นวานิลลาเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมคนจนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปในที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมจนกระทั่งหมดผงแป้งจากใส่แป้งเค้กพัดโบกเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อคนจนเข้ากันดีเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟพลาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศขั้นตอนสุดท้ายนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คจะตัดแบ่งมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็จะต้องคนตะร่อมด้วยความเบามือตักไข่ขาวมาคนตะร่อมด้วยความเบามือจนกระทั่งไข่ขาวหมดในขั้นตอนนี้ข้อควรระวังก็คือการคนผสมอย่าผสมแรงเกินไปและอย่าผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้ใครถนัดใช้ไม้พายก็สามารถใช้ไม้พายคนได้เลยเมื่อคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีต่อไปแจ็คจะตักแบ่งส่วนผสมลงมาผสมกับสีแจ็คจะผสม2สีก็คือสีเขียวและสีแดงสามารถใช้ได้ทั้งสีเจลและสีน้ำเพื่อนๆอยากใช้สีไหนตกแต่งก็ตามที่ชอบเลยค่ะผสมสีเตรียมไว้จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ถุงบีบเพื่อรอตกแต่งใส่ถุงบีบแล้วก็ตัดปลายถุงเพียงเล็กน้อยเสร็จแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเราจะมาตักส่วนผสมใส่ถ้วยกันวันนี้แจ็คใช้เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220ตักส่วนผสมลงไปในแต่ละถ้วยแจ็คตักในปริมาณ45กรัมก็จะได้ทั้งหมด10ถ้วยพอดีเสร็จแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำส่วนผสมที่เราผสมสีไว้มาตกแต่งลวดลายตามที่ชอบความตั้งใจของแจ็คก็คือจะตกแต่งในธีมดอกไม้แต่บอกตรงๆว่าไม่มีความสามารถด้านศิลปะเลยก็เลยออกมาอย่างที่เห็นค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆมีไอเดียดีๆตกแต่งแล้วก็มาเอามาอวดกันบ้างนะคะหลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้วเราก็จะนำคัพเค้กพวกนี้ไปอบค่ะก่อนนำเข้าอบก็เคาะเบาๆไล่อากาศอีกสักครั้งหนึ่งจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยแจ็คอบที่อุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 16-18 นาทีโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบเมื่อครบเวลาหรือเห็นเค้กขึ้นฟูดีแล้วจนไม่ขึ้นฟูอีกให้เปิดเตาและเช็คสุกด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไปถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมลงไปและไม่มีเศษเค้กแฉะติดนิ้วก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซตตัวเราก็นำมาพักให้เย็นบนตะแกรงโดยแจ็คจะทำการคว่ำไว้เค้กเย็นแล้วก็นำไปทานได้เลยค่ะถ้าใครทำขายก็รอให้เย็นก่อนแล้วค่อยแพ็คนะคะถ้าแพ็คตอนที่เค้กยังอุ่นหน้าเค้กอาจจะแฉะได้ค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มหอมแล้วก็หวานกำลังดีค่ะเนื้อเค้กนุ่มฟูก้นไม่แฉะหน้าไม่ยุบถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อเค้กนุ่มๆฟูๆไม่ใส่ครีมไม่ใส่ไส้ก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะหอมอร่อยรับรองว่าไม่ผิดหวังขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ